ายพระพรชัยแด่พ่ออยู่รวมเป็นครอบครัวมีพ่อเป็นหนึ่งในใจย้อนภาพวันวางครั้งทรงดำเนินสร้างความเจริญทุกภาคทั่วไทยนำทางชีวิตให้ไทยหาเลี้ยงชีพได้อย่างสุขกายสุขใจกันอย่างพอเพียง84พรรษาเฉลิมพระชนสถิตกมลไทยทุกคนตระหนักกลางใจเวลาผ่านไปแม้จะนานเท่าใดก็ยังคงห่วงใยให้สุขนิรันดร์ท่านทรงคำสอนด้วยพระกรุณาสร้างเสริมปัญญาความรู้ให้ทุกชีวิตอยากจะตอบแทนพระคุณด้วยคุณความดีพร้อมรักสามัคคีให้พ่อสุขใจนิรันดร เดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมเนื่องในวโรกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่5ธันวาคมพุทธศักราช2554
ซึ่งได้เวียนมาบรรจบครบอีกวาระหนึ่งและเป็นปีแห่งการเฉลิมฉลองในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระชนมพรรษาครบ7รอบในวันที่5ธันวาคม2554ข้าพุทธเจ้านายดำรงไคร่ครวญกงสุลใหญ่ณ นครลอสแองเจลิสและหน่วยงานต่างๆในทีมประเทศไทยพร้อมด้วยประสบนิกรชาวไทยที่อาศัยอยู่ในนครลอสแองเจลิสและในเขตอาณาขอน้อมกล้าวน้อมกระหม่อมแสดงความจงรักภักดีและความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงมีต่ออาณาประชาราษฎร์เป็นล้นพ้นหาที่สุดไม่ได้ตลอดช่วง65ปีที่ทรงครองราชย์ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงตรากตรำพระวรกายประกอบพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการอันนำมาซึ่งประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าซึ่งน้ำพระทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตาที่คุณนี้เป็นที่ประจักษ์แท้ซ้องสรรเสริญทั้งในประเทศและต่างประเทศข้าพุทธเจ้าทั้งหลายขอน้อมกล้าวน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคลขอตั้งจิตอธิษฐานขอพลานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยพระสยามเทวาธิราชตลอดจนพระบรมเดชานุภาพแห่งองค์สมเด็จพระบูรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์โปรดประทานพรให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทจงทรงพระเจริญทรงพระเกษมสำราญพระกฤษดานุภาพแผ่ไพศาลสถิตเป็นมิ่งขวัญร่มฉัตรปกเกล้าปกกระหม่อมปวงเหล่าพระสงฆ์นิกรตลอดกาลและนานเทอญด้วยก้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะThank you.
ือสายประเพณีไม่มีที่การเธอไทยคงไทยนั้นทวงคนทุกคนคือไทยรักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแผ่นไทยจะเกิดภาคไหนไหนก็ไทยด้วยกันเชื้อสายประเพณีไม่มีที่การเธอไทยคงไทยนั้นทวงคนทุกคนคือไทยเธอไทยคงไทยนั้น